วัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงนิชานันท์เมืองบุญชูอยู่ชั้นป .2 ค่ะเลขที่7โรงเรียนวัดเอี่ยมประดิษฐ์วันนี้หนูจะอ่านภาษาอังกฤษหน้าที่14ค่ะ A1 สระแอแออากาศ A1 สระแอ A2 สระเอแอเพA1 เพนแอร์เพนเครื่องบิน A4 สระอาอาร์เถอะอาศิลปะ A1 สระแอแบงค์ว่างเปล่า A1 สระแอ A2 สระเอแอแคบเอเบ็ดแคบเบ็ดกะหล่ำปี A3 สระอช็อกA4 สระอาหนึ่งชานโอกาสหรือโชค A2 สระเอA1 เชนเปลี่ยนหรือสลับ A3 สระอหรือฟอลผิดหรือไม่ถูกต้องขอบคุณค่ะ